พาน้องหมามาฉีดวัคซีนประจำปีค่ะออมมี่ไปที่ VIP Pet Care นะคะตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามประวัติของน้องหมาก่อนนะคะแล้วก็เขาก็จะยิงบาร์โคดยิงไมโครชิปค่ะเสร็จแล้วก็จะชั่งน้ำหนักนะคะวันนี้ก็มีทั้งหมด3เข็มนะคะเป็นโรคไอกรนสุนัขการโรคฉี่หนูเล็บโตแล้วก็ DHPP ที่เป็นไข้หวัดตับอักเสบลำไส้อักเสบแล้วก็ไข้หวัดสุนัขนะคะทั้งหมดอยู่ที่$83หรือประมาณ 2,870 บาทไทยค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็จะมี self service pet wash นะคะอยู่ที่$18ค่ะหรือประมาณ603บาทไทยแล้วก็มี nail trim ด้วยอยู่ที่$32ค่ะ